สวัสดีตอนเช้าครับนักทุนครับมาพบกับรายการสรุปสั้นทันโลกประจำวันพุธที่11ธันวาคมนะครับกับผมอาจารย์จิมจินนะสินส่งเจ้าของแฟนเพจเล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคและเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ eFit School ครับทุกเช้านะครับเราจะมาพบกับรายการที่สรุปสั้นๆประมาณสัก10-15นาทีนะครับเกี่ยวกับสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆรอบโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันทองคำดาวโจนส์ตัว Wix Index นะครับกลุ่ม Cryptocurrency ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้จะมีเพิ่มเนื้อหาของ Set Index เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นอาจารย์ไม่ได้มาไลฟ์นะครับก็จะมีการอัปเดต Set Index เข้าไปในเนื้อหาของวันนี้ด้วยงั้นเนื้อหาวันนี้จะยาวสักนิดหนึ่งนะครับนะแต่ก็จะไม่มากมายอะไรนักไม่ให้พยายามจะคอนโทรลอยู่ภายใน15นาทีแล้วกันนะครับนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูเนื้อหาแรกของเรากันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นจากตัวดัชนี Wix Index ก่อนเลยนะครับนะก็อันนี้เป็น Time Frame Week เนาะก็ต้องรอจบวีคนะครับถึงจะ Final นะอันนี้ก็ถ้าเราดูจากสัปดาห์ก่อนนะครับตัว Wix Index เองนะครับมีการขึ้นไปสูงกว่าเส้นประสีดำหรือ14ที่อาจารย์ได้บอกว่าถ้าคุณเห็นสัปดาห์ไหนก็ตามปิดสูงกว่าเส้นประสีดำนี้ได้ก็แสดงว่าหายนะของสินทรัพย์เสี่ยงต่างรอบโลกก็จะมานะสัปดาห์ที่แล้วนะมีความพยายามจะขึ้นไปเนาะแต่ว่าสุดท้ายวันศุกร์ปิดกลับลงมาอีกนะเหมือนเป็นการบอกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะพักฐานในรอบนี้นะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะนี่ก็เป็นสัปดาห์ใหม่ครับนะนี่ก็เป็นจันทร์อังคารพุธ3วันนะครับก็กลับขึ้นมาอีกแล้วนะตอนนี้ก็เฮ้ยออกอากาศไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับดูเหมือนคล้ายๆว่าแรงซื้อจะไม่ยอมมาสู้เท่าไหร่นะครับนะแรงซื้อไม่ยอมมาสู้เท่าไหร่แล้วก็บรรยากาศของความกลัวก็จะยังคงมากยิ่งขึ้นนะแต่ละคนบอกอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่มันจะกลับวันศุกร์มาต่ำกว่าเส้นปลานี่คำตอบคือเป็นไปได้อยู่แล้วมันเป็น time frame week มันต้องรอจนถึงวันศุกร์นะเดี๋ยวมันตอนนี้ข่าวดีข่าวร้ายมันสลับกันมาเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าเอ้ยมีความกังวลนะครับนะกลัวเจรจาการค้านะครับนะอะไรนะเทรดวอลนะทำท่าจะไม่จบอีกวันก็บอกเฮ้ยดูทำท่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีข่าวแบบประมาณนี้สลับไปจนคุณเริ่มเบื่อไหมคุณได้ยินเทรดวอลคุณเริ่มเบื่อไหมถ้าคุณเริ่มเบื่อแล้วก็เรามาระวังสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะเพราะว่าราคามันจะเริ่มมีทิศทางหรือมีเทรนด์หลังจากที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มเบื่อนั่นแหละนะครับนะเพราะก่อนหน้ามันจะสลับขึ้นสลับวันจนเราขี้เกียจไปฟังมาแล้วนั่นแหละพอเราเริ่มเบื่อมาอะไรปุ๊บเดี๋ยวเทรนด์มันจะมาแล้วแหละนะครับงั้นก็เป็นสไตล์ของทรัมป์เขาแหละเขาชอบสภาวะที่เป็นไซด์เวย์นะครับนะสลับขึ้นลงแต่ละวันเนี่ยเป็นสไตล์เขาแล้วบ้านเขาก็สเปรย์แป๊บเดียวนะครับแล้วก็มีเทรนด์ทางขึ้นแต่บ้านประเทศอื่นเนี่ยค่อนข้างจะไปทางลงซะส่วนมากโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยครับก็เลือกลงไว้ก่อนเลยนะครับงั้นตอนนี้จับตาดูดีแล้วกันนะครับนะภายในวันศุกร์นี้จะย้อนกลับมาต่ำกว่าเส้นประสีดำหรือใบเลข14นี้ได้ไหมนะครับก็จะเป็นสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณเชิงบวกนะครับนะจะบอกบวกดีไหมนะกลับขึ้นมาข้างบนนี้ได้มา2สัปดาห์ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยบวกเท่าไหร่เนาะแต่ก็โอเคเราก็ต้องตีความตามที่เราเห็นจริงเนาะงั้นถ้ามันต่ำกว่า14ก็ยังถือว่าเป็นบวกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดสูงกว่า14นะครับวันศุกร์นี้เรามาระวังสักนิดนึงครับสัปดาห์ถัดไปคุณจะเห็นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆรอบโลกพักฐานนะครับนะแล้วทองคำก็ต้องมาใช่ไหมครับนะไปดูกันสักนิดนึงครับเป็นยังไงกันบ้างนะก็ต้องเริ่มต้นจากทีเฟกกันก่อนทีเฟกเราเนี่ยนะหรือเซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราเนี่ยนะครับเขาพักฐานก่อนชาวบ้านเขาแหละนะครับก็ทำให้ performance ของระบบของเราค่อนข้างที่จะกำไรดีนะครับนะเราเรียกว่าทุกครั้งที่มีการคอนเฟิร์มลองเนี่ยหรือคอนเฟิร์มช็อตเนี่ยเราสามารถนำพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปสูงสุดหรือต่ำสุดได้เท่าไหร่อันนี้คือ performance หลังจากคอนเฟิร์มลองด้วยนะไม่ใช่นับจากอาจารย์นับจากตรง bottom ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะหลังจากคอนเฟิร์มลองแล้วเนี่ยเราพามา17จุดหลังคอนเฟิร์มช็อตเนี่ยเราพาลงมา37จุดแล้วก็รอบก่อนหน้าบวก 3.7 จุดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาบวก 13.5 จุดแล้วยังไม่จบนะครับสัญญาณนี้นะครับนะก็ถ้าจำเทปที่เราได้สังเกตว่ามันบวก7จุดกว่าใช่ไหมแล้ววันจันทร์มันลงต่ออีกมันลงค่อนข้างแรงมากเลยมันเด้งนิดเดียวแล้วก็ลงต่อแล้วก็ได้มีอีก7จุดกว่าก็เลยเป็น13จุดณตรงนี้นะครับนะก็ถือว่าสุดยอดจริงอันนี้เป็นรูปที่อาจารย์ไม่ได้แคปเพิ่มมาให้นะเกียรติแคปเดี๋ยวรอจบสัญญาเราค่อยบอกแล้วกันตอนนี้ก็ตัวเลขก็สลับไปเลยอย่างนี้แล้วกันนะครับนะก็นี่ก็บวกล่าสุดก็อีก 13.5 จุดส่วนรอบไหนที่ไม่ถึง5จุดอาจารย์จะมีกากบาทเอาไว้ให้ครับบอกว่าเพอร์แมนรอบนั้นไม่ดีนะครับอาจจะนำพาเราไปสู่การ stop loss ได้นะครับซึ่งอาจารย์ recommend ทุกคนไว้ว่าพอถึง5จุดต้องมีการ take profit ออกก่อนนะครับ1รอบนะครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการ lock profit ไว้หลัง take profit เนี่ยอย่าย้อนกลับมาเป็นขาดทุนก็คือเรียกว่าการ lock profit แล้วก็รันที่เหลือครับถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไข lock profit นะครับนี่ก็อยู่ในเนื้อหาของการสอนนะครับนะก็แต่ใครจะใช้5จุดไหมก็สุดแท้แล้วแต่ละคนนะเพราะบางคนพอร์ตใหญ่มากๆนะเล่นกันระดับ100-200 คอนเนี่ยเขาก็3.4 จุดบางทีเขาเพนแล้วนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนและกันมุมมองนะอาจารย์ก็จะเลขคอมเมนต์ไว้ที่5นะครับระบบใหม่เนี่ยอาจารย์ก็จะวัดกันอย่างนี้เลยนะครับหลังคอนเฟิร์มลองหลังคอนเฟิร์มช็อตเนี่ยคุณนำพาเราไปได้กี่จุดนะครับวัดกันที่5จุดนะครับนะเกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรของทุกคนนะครับนะก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับนี่ก็เป็น Advanced T-Fex นะครับหรือเรียกว่า Type 4 Reversal ผสมเทรนด์ตัวนี้นะครับนะระบบมือชี้ขึ้นชี้ลงนะครับนะก็
สามารถที่จะใครอยากจะได้ alert นะครับก็มี2แบบนะถ้าอยากได้ความรู้ด้วยก็ต้องเรียนด้วยก็มาที่ workshop.inth คุณก็ไปสมัครเรียนนะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สัญญาณเข้ามือถือเลยนะครับก็เปิดพอร์ต RSB ผ่านอาจารย์จิมก็ได้สัญญาณตัวนี้ไปได้เช่นเดียวกันอาจจะมีดีเลย์บ้างเล็กน้อยครับ 2-3 นาทีแต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไรมากนักนะครับนะส่วนอันนี้เป็นดาวโจนส์นะครับนะดาวโจนส์ก็สังเกตแล้วเทรดตามมือเหมือนกันนะครับนะชี้ขึ้นชี้ลงบังตามนี้เลยนะครับนะรอบล่าสุดก็มีคอนเฟิร์มมือชี้ลงแต่ไม่เข้าสู่การพักฐานตามที่อาจารย์ได้บอกว่าสัญญาณจะพักฐานเมื่อหลุด3เส้นตัวนี้นะครับนะถ้าไม่หลุด3เส้นนี้ถือว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขพักฐานสังเกตว่ามันลงมาถึงปุ๊บแล้วเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้าจำเทปก่อนหน้าประมาณสัก2เทปได้อาจารย์บอกว่าดาวโจนส์เนี่ยมือชี้ลงจริงนะแต่ว่าโอกาสพักฐานเนี่ยอาจจะน้อยเพราะว่ามันเรียกว่ามันผ่านเงื่อนไขของการที่จะเกิดสัญญาณบูแท็บเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับนะมันผ่านตัวเลขเนี่ย123.6เนี่ยแปลว่าสัญญาณบูแท็บเนี่ยไม่ใช่แล้วงั้นการเด้งลงมาเนี่ยอาจจะเป็นการเด้งเพื่อขึ้นต่อนะครับหรือเรียกว่าสัญญาณ throwback ลงมาทดสอบแนวต้านเดิมซึ่งนี่จะต้องเป็นแนวรับที่แข็งแรงใช่ไหมครับรอบใหม่ก็คือแนวรับที่แข็งแรงก็สังเกตว่ามันลงมาถึงเส้นเหลืองปุ๊บเด้งขึ้นในทันทีนะครับนะก็อันนี้แหละคราวนี้ประเด็นคือมือชี้ขึ้นรอบนี้ยังไม่คอนเฟิร์มครับทุกคนนะอาจารย์ได้บอกไว้ว่าต้องให้กลับมาสูงกว่าแท่งเขียวนี้ก่อนถ้ามีวันใดวันหนึ่งราคาของดาวโจนส์ไปสูงกว่าแท่งเขียวนี้ได้สัญญาณมือนี้จะคอนเฟิร์มนะครับแล้วตัวเลข 29,400 เราจะได้เห็นในรอบนี้แหละนะครับงั้นก็ไปลุ้นนะครับว่าดาวโจนส์จะสามารถขึ้นไปได้ไหมขณะเดียวกันดาวโจนส์จะขึ้นได้วิกเด็กก็ต้องดิ่งลงเช่นเดียวกันถ้าวิกไม่ลงนะครับดาวโจนส์เองก็อาจจะเป็นคนเลือกหลุด3เส้นนี้แหละแล้วก็อาจจะต้องลงได้เหมือนกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราพักดาวโจนส์ไปดูเซตอินเด็กซ์กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลืมพูดถึงเซตนะครับนะโอเคจริงๆต้องพูดเซตก่อนหน้าดาวโจนส์แต่ว่าโอเคก็หวังว่ายังทันอยู่เนาะก็ในเรื่องของตัวที่เป็นฟิวเจอร์นะครับนี่คือเซ็ต50 Index Future ของบ้านเรานะครับนะก็กองทุนนะครับยังคงมองขึ้นต่างชาติยังคงมองลงและรายย่อยยังคงมองลงผู้เล่น2ผู้เล่นที่กำไรก็คือต่างชาติและรายย่อยส่วนกองทุนขาดทุนในฝั่งฟิวเจอร์ครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเขาแหละเขาชอบขาดทุนฟิวเจอร์นะครับนี่คือกองทุนนะเพราะว่ากองทุนเนี่ยมี mindset ที่แปลกอย่างหนึ่งคือตลอดที่ผ่านมาเขามีความเชื่อว่าเขาสามารถจะเติมเงินได้ถ้าเกิดเขาขาดทุนนะแต่เขาก็จะเรียรายเงินขอทุกคนอยู่ดีงั้นตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็จะทนต่อดาวต่อไปเรื่อยๆแหละตอนนี้แต่ว่ากองทุนก็พลาดหลายๆอย่างเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนไม่ค่อยเติมเงินเข้าแล้วนะครับนะกองทุนที่ออกมาใหม่ๆก็ไม่ได้ดีเหมือนกองทุนแบบอันแรกนะครับนะงั้นตอนนี้ก็คุณก็ต้องเจอสภาวะที่ขาดทุนทั้งในฝั่งของหุ้นและในฝั่งของกองทุนและในฝั่งของฟิวเจอร์แหละนี่คือกองทุนบ้านเรานะครับนะงั้นใครถือกองทุนอยู่นะครับนะก็น่าจะต้องขาดทุนอยู่นะครับณตอนนี้นะส่วนถ้าเกิดคุณกำไรก็แสดงว่ากองทุนคุณค่อนข้างจะ performance ดีกว่าเซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราหรือไม่คุณก็อาจจะถือมานานแล้วเขาว่าถือมานานแล้วถือมาตั้งแต่แบบโอ้โหต้นทุนแบบต่ำมากๆนะย้อนกลับไปประมาณ7 ปีที่แล้วนะถ้าคุณถือมา LTM นะคุณอาจจะกำไรก็ได้เพราะคุณถือมาต่ำเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มถือไม่นานนะครับนะคุณขาดทุนแน่นอนนะครับนะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณน่าต้องขาดทุนอย่างแน่นอนสำหรับกองทุนครับนะก็เล่นเองนะครับเล่นเองเจ็บเองนะครับนะเขาจะพยายามคนอื่นก็จะให้ตลาดดันดีๆคุณก็มาทุบนะครับงั้นไอยอดวงต่างๆที่อาจารย์ได้วงเอาไว้เป็นยอดวงที่กองทุนได้มีการเข้าไปแอคชั่นหรือเข้าไปทุบตลาดนั่นแหละนะครับนั้นก็เรียกว่าทำตัวเองนะครับนะโทษใครไม่ได้นะครับนะทำตัวเองนะครับขาดทุนเองนะครับทุบเองขาดทุนเองนะครับไปดูในมุมของเซตนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะอันนี้เดี๋ยวอาจารย์อัปเดตได้แบบสดๆเลยนะเซตนะครับไปดูเซต4 time frame กันก่อนแล้วกันนะเซต4 time frame อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้นะครับเซตอินเด็กซ์แบบ4 time frame นะก็เริ่ม time frame month สักนิดหนึ่งนะครับ time frame month เนี่ยลงมาถึงแล้วนะครับนะเส้นสีขาวนะครับนะเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับเราจะเรียกว่าเส้น75 month นะครับนะซึ่งในอดีตเคยรับอยู่มาตรงนี้1ครั้งนะครับนะแล้วเส้น75 month เนี่ยมีความแปลกประหลาดอย่างทุกครั้งที่มันมาแถวๆเนี้ยมันมักจะมีการขึ้นลงแรงๆแหละนะครับนะผ่านปุ๊บก็ขึ้นแรงๆนะครับลงก็ลงแรงๆนะครับนะมันมักจะไม่ค่อยมาคอเคลียร์เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับนะงั้นสถิติที่ผ่านมาเส้นนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นลงแรงเมื่ออยู่แถวๆนี้นะครับนะอาจจะมีไซด์เวย์ช่วงนี้บ้างนะครับนะผ่านแล้วแต่ก็ไซด์เวย์นิดหน่อยแล้วก็สุดท้ายก็ไปต่อนะครับนะแต่ก็รอบนี้ก็คิดว่าลงมากระทบครั้งแรกในรอบ3 ปีนะครับที่เราได้ลงมาเห็นเส้นนี้ในรอบ3 ปีงั้นสถิติที่ผ่านมาบอกว่าเมื่อถึงเส้นนี้แล้วมักจะมีการขึ้นลงแรงนะครับงั้นเรามาระวังสักนิดหนึ่งเดือนธันวาคมอาจจะไม่ใช่เดือนที่ดีนักนะครับนะถ้าลงมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ย
นะอาจจะพรวดลงมาประมาณนี้นะครับนะงั้นหรือลงมาถึงปุ๊บแล้วเด้งกลับขึ้นมาแรงๆเลยนะครับนะก็จะมักจะไม่อยู่ค้างนานงั้น1550แถวๆนี้ครับนะเป็นแนวรับที่อยู่75มันก็จับตาแล้วกันนะเหลือเวลาเทรดอีกแค่ไม่กี่วันเองจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าช่วงนี้ปลายปีละคนก็ไม่ค่อยอยากเทรดแล้วแต่ว่าก็ลงมาถึงแนวรับสำคัญพอดีนะมันจะสามารถที่จะเหมือนในอดีตได้ไหมนี่คือใน time frame month เนาะส่วน time frame day นะครับนะก็ลงมาถึงเส้นคู่สมมาตรแนวรับที่อาจารย์ได้ตีเอาไว้ให้นะครับโลเดิมมาตรงนี้พูดง่ายคือ time frame day ลงมาแล้ว40จุดนะตามที่อาจารย์ได้บอกว่าถ้าคุณเห็นว่าหลุด1595ในวันไหนก็ตามจำได้ไหมนะครับ1595ใช้คำว่า1595ด้วยนะไม่ได้ใช้1590ไม่ได้ใช้1580ด้วยอาจารย์บอกว่าถ้าหลุด1595ในวันไหนเนี่ยอาจารย์มองว่า1590 1580รอบนี้จะรับไม่อยู่แล้วคุณจะมีดาวไซด์ประมาณ40จุดนะตรงนั้นนะครับพูดง่ายคือมันมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะก็ดูจะรับอยู่ไหมครับสำหรับตัวเลขนี้อันนี้ก็เป็น time frame 120 นาทีก็ลงมาถึงคู่สมมาตรแนวรับด้านล่างไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะเราอาจจะใช้ time frame 30 นาทีนะครับนะเดี๋ยวทำสดไปพร้อมๆกันนะครับนะโอเคเราจะใช้ RSI เข้ามาดูสักนิดหนึ่งดูในมุมของโมเมนตัมหน่อยนะครับว่าโมเมนตัมของราคาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับก่อนอื่นก็ต้องประเมินตามจริงก่อนนะว่าโมเมนตัมของราคาเนี่ยมันไม่ค่อยดีนักนะครับจากการที่เราเห็นว่าตอนที่มันทำโอเวอร์โซลตรงนี้ครับนะเนี่ยโอเวอร์โซลตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับนะยอดมันต่ำลงนะยอดมันต่ำลงนะครับนะเนี่ยโอเวอร์โซลเนี่ยครับตรงนี้มันต่ำลงเนาะเนี่ยมันต่ำลงนะครับนะมันไม่ดีนะเนี่ยโอเวอร์โซลนะครับแสดงว่าอะไรครับเป็นสัญญาณว่ามัน market cycle ของมันเนี่ยที่มันทำโอเวอร์โซลเนี่ยรอบนี้มันต่ำลงแหละนะซึ่งมันไม่ใช่สัญญาณของความเป็นภาพขาขึ้นเนี่ยถ้าภาพขาขึ้นเนี่ยทุกครั้งที่มันจบ market cycle เนี่ยมันต้องวิ่งขอโทษทีครับอาจารย์ลืมไปอาจารย์กดไปไกลนิดหนึ่งนี่ลืมไปว่าทำเฟรม30 นาทีนะแต่ไปกดย้อนหลังดูปีหนึ่งมันน่าจะเละพอสมควรนะครับไม่เป็นไรนะระหว่างที่มันกำลังโหลดนะครับเรามาประเมินสิ่งที่เราเห็นก่อนนะครับสังเกตดูว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแหละที่เกิดขึ้นมานะแต่เราก็เริ่มเห็นภาพว่าตอนนี้มีรูปแบบของ bullish divergence เกิดขึ้นมาใน time frame นี้นะครับนะก็อยู่บริเวณแนวรับสำคัญบริเวณ1550 1545แถวๆนี้นะครับก็เป็นไปได้ว่าคาดหวังว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นมาได้บ้างในรอบนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่เด้งนี่แหละนะอาจจะลงหนักเลยเพราะว่า bullish divergence เนี่ยถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขซื้อนะเวลาเกิด bullish divergence เนี่ยมันไม่ได้บอกให้เราซื้อนะมันแค่เตือนว่ามีโอกาสจะเด้งนะเกณฑ์ซื้อก็คือเกณฑ์ซื้อนะครับเกณฑ์ซื้อคืออะไรล่ะเกณฑ์ซื้อก็แล้วแต่เราใช้ระบบไหนอาจารย์ก็ใช้ระบบ T-Indicator บอกในการซื้อนะครับนะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขซื้อก็คือไม่ซื้อไม่ว่ามันจะเตือนว่าจะสะบัดขึ้นเตือนว่าจะสะบัดลงนะครับก็ไม่ซื้อขายถ้าไม่เข้าเงื่อนไขซื้อนะหรือไม่เข้าเงื่อนไขขายนะครับนั้นก็ทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการสะบัดตัวขึ้นมาได้ในรูปแบบของสิ่งที่เกิดขึ้นในรูปนี้นะอาจารย์ขออนุญาตปิดแล้วกันน่าจะโหลดนานเลยสำหรับรูปนี้นะครับนะอันนี้คือภาพของเส้นเด็กว่าเรานะ150 1545นะครับนะจะเกิดได้ไหมนะขณะคนอื่นที่เขาย่ำแย่เนี่ยแต่บ้านเราก็เรียกว่าแย่มาก่อนหน้าเขาเนี่ยอาจจะมีฟื้นได้ไหมนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าในทางเฟรมอื่นๆเนี่ยเละเทะหมดแล้วนะพวกบกเดนลงมาถึงแนวรับข้างล่างแล้วก็ยังไม่มีแท่งเขียวปรากฏขึ้นมาบนแนวรับนะครับเพียงแต่ว่าทำ30 นาทีเนี่ยมันโอโซค่อนข้างจะหนักนะครับนี่เป็นภาพสั้นๆนะงั้นสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการสะบัดตัวขึ้นได้บ้างนะแต่จะมากน้อยก็สุดแท้แล้วแต่ละกันวันนี้ไปลุ้นนะหลายคนบอกอาจารย์ชาวบ้านเขาช่องเขาแย่เนี่ยเราจะแย่ไหมก็ตอบไม่ได้นะเขาดีเราก็ไม่ได้ดีนะครับงั้นเขาแย่เราก็จะตอบว่าเราแย่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะเราไม่ได้อิงใครแล้วละตอนนี้เราก็เพียวๆนะครับนะเราแย่มาก่อนชาวบ้านจะช่องเขาแล้วนะครับนะไปดูเนื้อหาของตัวอื่นกันบ้างนะครับนะนอกจากเซ็นอินเด็กซ์นะครับก็ดูทองคำนะทองคำก็เดี๋ยวถ้าเกิดสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆไม่ดีทองคำจะดีนะจับตาทองคำให้ดีแล้วกันนะครับนะในรูปแบบนี้นี่คือทำเฟรมเดย์นะตอนนี้ก็ประคองอยู่แถวสัก1460นะครับตัวนี้เนาะส่วน time frame 2 นาทีก็เป็น time frameที่ใช้ในการเทรดดิ้งนะครับนะใครอยู่ในห้อง RSB ก็จะได้รับสัญญาณตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามีสัญญาณมือคอนเฟิร์มขึ้นแล้วแต่ว่าตลาดบ้านเราปิดนะคือเมื่อวานนะครับงั้นเจ้าที่ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวเจ้าที่จะส่งเช้าวันนี้แหละนะครับงั้นก็เป็นอันนี้ส่งผลดีกับทุกคนไปเพราะทุกคนจะได้รู้พร้อมกันปกติ RSB จะรู้ก่อนนะครับว่าลองช็อตตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่า
ตอนนี้ก็คือทุกคนรู้พร้อมกันแล้วแหละนะสัญญาณคอนเฟิร์มมือที่ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวสัญญาณก็คงจะถูกบอสแคสต์ออกไปคราวนี้ทุกคนครับถ้าคุณจำกันได้นะคุณจำกันได้นะครับคุณถ้าดูเทปที่แล้วนะคุณจำได้ไหมครับอาจารย์ตีเส้น3เส้นนี้ไว้ให้นะ3เส้นเหลือง3เส้นเหลืองนี้อาจารย์บอกว่าถ้าคุณเห็นว่าทองคำขึ้นมาสูงกว่าปิดสูงกว่า3เส้นเหลืองนี้เมื่อไหร่สัญญาณเทคนิคอลรีบาวด์จะมาในทันทีนะครับนะตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยคือแท่งเนี้ยนะครับนะคือปิดสูงกว่าแท่งปิดสูงกว่าเส้นเหลืองแล้วนะครับแล้วทุกครั้งที่ขึ้นมาสูงกว่าเส้นบนนี้ได้เราจะใช้เส้นกลางเนี่ยเป็นเส้น stop loss นะอันนี้อาจารย์สอนแล้วนะครับนะถ้าใครจำกันได้หรือถ้าจำไม่ได้คุณเข้าไปที่นี่ครับนะนี่ถ้าคุณจำไม่ได้คุณเข้าไปที่นี่ครับ workshop.live นะครับไปที่นี่นะครับคุณเข้าไปดูคอร์สที่ชื่อว่าtrain to be a trainer นะครับนะตรงนี้นะครับมันจะมีเนื้อหาฟรีกับไม่ฟรีนะครับนะคุณไปดูเนื้อหาที่เป็นฟรีนะครับเนื้อหาฟรีเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้แนวรับแนวต้านนะครับนะเรื่องของการใช้แนวรับต้านนะครับนะใช้แนวรับแนวต้านเราไปดูเนื้อหาประมาณนี้ครับนะอยู่ในหัวข้อเซอร์วิสนะครับนะโอเคนะครับนะโซไม่ฟรีนะแต่ถ้าใครอยากเรียนฟรีนะครับคุณก็คุณก็เปิดพอร์ตนะครับผ่านมาที่ ISB นะครับนะRHB นะครับนะตรงนี้นะครับนะคนก็เนื้อหาทั้งหมดนี้ก็จะฟรีหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเก็บสมัครเปิดพอร์ตคุณเข้าไปตรงเนี้ยแล้วลองไปดูแล้วกันมันมีเนื้อหาฟรีอยู่อันหนึ่งอาจารย์สอนไว้ว่าถ้ามันทะลุเส้นนี้ขึ้นมาได้เส้นบนนะครับแล้วใช้เส้นล่างเส้นกลางนะครับนะเป็นเส้นในการ stop loss เนี่ยก็เข้าเรื่องขายที่อาจารย์ได้บอกเลยพอดีไปเลยเบรกขึ้นมาปุ๊บลงมา throw back ขึ้นต่อทันทีเป๊ะนะครับนะตามที่สอนเป๊ะเลยนะครับนะนี่เราบอกล่วงหน้าแล้วตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะขึ้นมาตรงนี้ได้ซ้ำนะครับนะงั้นก็ตอนนี้ก็ถ้าคุณเข้าใจเนื้อหานี้อยู่แล้วคุณก็สามารถที่จะแอคชั่นได้ก่อนที่อาจารย์จะพูดนะแต่นี่ก็ถ้าใครจะจำไม่ได้หรือใครลืมก็ไปทบทวนแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็คือทองคำ2 ชั่วโมงครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการดีตัวขึ้นมานะครับจาก Wix Index ที่ทำท่าทำทางจะไม่ดีนักนะส่วนน้ำมันก็ทามืออย่างเดียวนะครับนะชี้ลงขึ้นลงบึ้งนะครับนะล่าสุดก็บอกว่าชี้ขึ้นมานะบอกว่าเป็นเดือนเลย2เดือนได้แล้วนะครับตอนนี้ราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆตามที่เราได้บอกนะเราบอกมาตั้งแต่มาสัก55เหรียญ56เหรียญไม่เกินแถวนี้นะตอนนี้ก็ประมาณ58-59เหรียญแล้วครับสำหรับน้ำมันเนาะโอเคครับใครอยากได้รับสัญญาณดีๆด่วนๆเร็วๆนะครับแบบเมื่อกี้นี้นะครับนะมีหลายอย่างเลยที่เฟกด้วยทองคำด้วยนะครับแล้วอื่นๆอีกมากมายสามารถสมัครเปิดพอร์ตกันเข้ามาได้นะครับมีบทความให้เรียนรู้มีเนื้อหาให้เรียนรู้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์อีกเยอะแยะเลยนะครับก็สมัครเปิดพอร์ตมาที่ bit.ly/openrsb หรือสแกน QR code ด้านขวามือนี้นะครับผมเองเป็น IBA ถูกต้องตามกฎหมายนะครับหมายเลข 1902001879 ครับผมส่วน Bitcoin ก็ยังไม่มีอะไรนะสินทรัพย์ตัวนี้ก็ยังคงเรียกว่าน่าเบื่อพอสมควรในช่วงนี้แหละนะครับนะก็เตรียมตัวได้นะครับนะเตรียมลงมาแถวๆสัก 5,600 กับ 5,400 นะตามรูปทรงของมันนะครับนะที่มีการทำโลต่ำลงในรอบนี้ก็มี 5,600 5,400 เป็นแนวรับของเขาในรอบนี้นะครับนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจากสัญญาณเตือนภัยว่าจะสะบัดลงลูกบอลสีแดงนี่นะครับนะเตือนภัยว่าจะสะบัดลงนะครับแล้วก็อาจารย์ก็มาร์กเส้นประนี้ไว้ให้นะถ้ามันไม่สะบัดลงแต่กลับขึ้นมาสูงกว่าตรงนี้ได้ก็จะเป็นสัญญาณขึ้นต่ออีก9แท่งจำได้ใช่ไหมครับนะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูเทปในอดีตแล้วกันแต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถสูงกว่าเส้นประนี้ได้แล้วก็เข้าเงื่อนไขสะบัดลงด้วยนะก็เตรียมตัวครับ 5,600 5,400 สำหรับ Bitcoin ครับผมส่วน Coin ของเราก็เรียกว่าอยู่ในช่วงหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเพราะว่าแท่งนี้อยู่ใกล้ๆกับเส้นประนี่มากเลยจุดไข่ปลานี้มากเลยถึงถ้าจุดไข่ปลานี้ยังรับไม่อยู่อีกนะครับซีคอยก็อาจจะไหลลงไปอีกพอสมควรนะครับงั้นก็ตอนนี้ก็เรียกว่าย่ำแย่พอสมควรนะครับต้องกู้วิกฤตพอสมควรสำหรับซีคอยนะเดี๋ยวยังไงดีล่ะเดี๋ยวคงต้องมีเรื่องของข่าวอื่นๆที่เขาอยากจะออกมาแหละนะครับนะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับซีคอยนะครับนะส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นเข้ามาลงทุนในกลุ่มคริปโตเคอเรนซีนะครับนะก็สามารถสแกนเปิดบัญชีเข้ามาที่ด้านซ้ายมือนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.stang.trade นะครับหรือพิมพ์คำว่า bit.ly/stangtrade ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนคนที่อยากเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามา verify ตัวตนด้วยนะครับนะพิมพ์คำว่า bit.ly/stang account ก็เข้าไป verify ตัวตนได้เลยนะครับวันนี้ก็เอาช่วยเซตอินเด็กซ์แล้วกันนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับทางเฟรมใหญ่ไม่ค่อยดีนักเพียงแต่ตอนนี้เราอยู่บนแนวรับใหญ่พอสมควรนะครับนะ75มันจะรับอยู่ได้ไหมนะก็ต้องดูสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผมพบกันในเทปหน้าครับสวัสดีครับ